สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Science กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน functions และอันนี้คือ part 1ของ part และของ 2มี2อย่างมี2 part 2ส่วนข้างใน section ของ functions เพราะว่า functions เป็น concept ยากและมีหลายสิ่งที่ข้างใน functions so วันนี้แค่จะตั้งใจบน function basics และหลังจากนั้นข้างใน advanced จะตั้งใจบน args keyword args และ import exporting และ lambda functions ด้วยครับและวันนี้แค่อยากตั้งใจบน function และทำไมใช้ function พยายามแก้ไขแก้ปัญหาอะไรครับ so ข้างใน functions มีวิธีการเพื่อwrap code และใช้โค้ดอีกครั้งไม่ข้างในแค่ไฟล์อย่างเดียวแต่ว่าข้างในไฟล์อื่นๆมีวิธีการ export logic จากไฟล์นี้ถึงไฟล์อื่นและมี repeatable code ใช้อีกครั้งได้ครับตัวจนถึงตอนนี้เราเห็นว่า while loops for loops if statements ทั้งหมดนั้นข้างในไฟล์ของเราข้างในโปรแกรมของเราครับถ้าจะอยากใช้ logic ของ for loop อีกครั้งข้างบนจำเป็นต้องเขียนว่า for loop อีกครั้งข้างล่าง so function มี extract for loop ข้างบน or extract for loop และถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ for loop อีกครั้งเรียก function ได้ครับ so เรียก function และวิ่งไป for loop อีกครั้งจะแสดงว่าผมพูดเกี่ยวกับอะไรตอนนี้ครับ so จำเป็นต้องสร้าง function ตอนนี้ใช้คำศัพท์ def แค่นั้น def และชื่อของ function และมี open and close parentheses หลังจากนี้ colon และหลังจากนั้นไม่จำเป็นต้องเขียนว่า return none แต่ว่ามี none by default ข้างในนี้ครับ so let me copy this copy นี้ได้ครับและใส่ข้างในที่นี้และเขียนที่นี่ไม่มี output อะไรครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพยายามเรียก function name a function มี function main ข้างใน main program ของเราจะอธิบาย main ข้างในอนาคตและมี name of function ที่นี่ครับ so ถ้าเกิดว่าเราอยาก execute name a function แค่เขียนว่า name a function และมีทั้ง2 parentheses เปิดและปิดและหลังจากนั้นมี execute แล้วครับแต่ว่า execute ที่นี้ไม่มีอะไรมี none so ไม่มี output ข้างในที่นี้ครับถ้าเกิดว่าเขียนว่า success เขียนนี้และเขียนนี้ได้มีคำ success ที่นี้ครับ so this is the basic function definition ในอนาคตแสดงว่าใช้ wrap functions อย่างไรครับ so เราเรียก function ใช้ name a function ไม่ได้ใช้ name a function แบบนี้ถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีการเพื่อสร้าง function ข้างใน list so ใช้ function ใน list ได้ครับ so มี list 1 equals to list name a function เขียนแบบนี้ได้ครับและเขียนว่า list 1และมี function ข้างใน list และเขียนว่า list 1 0และ execute กับ parenthesis ข้างนอกและหลังจากนั้นจะมี success so อันนี้คือ execution ที่นี่ไม่มีอะไรระหว่าง parenthesis เพราะว่าไม่มีอะไรข้างใน or ข้างใน parenthesis นี่ครับถ้าเกิดว่าพยายามเขียนว่า num1 or เขียนว่า test variable or test string จะมีปัญหาครับเพราะว่า name a function takes 0 positional arguments positional argument คืออะไรไม่เข้าใจข้างในนี้มี positional argument เราจะทบทวน positional arguments วันนี้แต่ว่ามี positional argument but one was given ทีนี้เราใช้1 positional argument so ที่เด็กข้างใน function นี้มี positional argument จะแสดงว่าคืออะไรครับ so positional argument ข้างบนที่นี้อยากแสดงว่ามี basic arguments อันนี้คือ positional arguments มี name a function และใส่ข้อมูล num ที่นี้ครับ so copy นี้ได้ครับ let's do that และข้างหลังที่นี้มี define name a function num และเปลี่ยนไปนี้ถึงfunc func or เขียนว่า function ก็ได้ครับและมี return num และที่นี้เขียนว่า function และตอนนี้ผมจะวิ่ง function แบบนี้ธรรมดาและ oh no function missing one required positional argument num ข้างบนที่นี้มี name of function takes 0 positional arguments เพราะว่าไม่มีอะไรข้างใน function ที่นี้และข้างใน function ที่นี้
function missing one required positional argument num so จะเห็นว่า error นี้เยอะมากเมื่อไรจะเรียนเกี่ยวกับ functions so ตั้งใจไปช้าๆเข้าใจมี functional argument ที่นี่และถ้าจะเขียนว่า functional argument ข้างใน function มี this is a variable then there we go this is a variable or this is an argument so ทั้งสองก็ได้ครับ so if we take a look at error and error again required positional argument มี position ที่นี้ครับ so positional argument เขียนแบบนี้ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งอีกครั้ง another argument oh no function takes one positional argument แต่ว่าให้สอง argument ข้างใน function ของเราครับคล้ายกัน error ข้างบนที่นี่มี takes zero positional arguments but one was given okay so ลบนี้ได้ครับและมี positional argument ที่นี่ครับ okay now we have the basic function และตั้งใจบน basic function และผ่านข้อมูลข้างในนี้และมี sum function so we're going to do a quick summary function ส่วนมากมี sum ถ้าเกิดว่ามี list 1 2 3เขียนแบบนี้ได้ครับ whoops sum takes one positional argument and why am I should be okay let's do this delete sum และคิดว่ามี sum จากโปรแกรมอื่น there we go that's better sum คือ built-in function ข้างใน Python ผมจะ overwrite sum so เขียน function แบบนี้ได้ครับ define sum ของเราครับ num1 num2 และเขียนข้างหลัง return num1 plus num2 เขียนแบบนี้ได้ครับและเขียนว่าที่นี้ sum ตอนนี้มีถ้าเกิดว่าพยายามใช้วิธีการนี้จะมีปัญหาครับ sum missing one required positional argument num2 whoa ทำอะไรบ้างครับ so in creating this function ข้างในไฟล์นี้ผม overwrite sum ข้างใน Python แล้วครับ so what happened when I created define sum I overwrote the built-in Python sum function alright so ถ้าเกิดว่าอยากใช้ sum นี้จะไม่ต้องใช้ num1 และ num2 และเขียนว่า sum num1 คือ 1 num2 คือ 3 and there we go we get num1 and num2 ถ้าเกิดว่าเราพยายามเบอร์3ข้างในนี้ไม่ได้เพราะว่า takes 2 positional arguments แต่ว่าให้3 positional arguments อันนี้วิธีการไม่ถูกครับถ้าเกิดว่าเราพยายามใส่ข้างใน list อีกครั้งมี1 positional argument และไม่มี num2 so ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า another list here 1 2 3 hey cool we can add 2 lists together 1 2 3 1 2 3 then it works no problem แต่ว่าข้างใน Jupyter Notebook ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า delete sum if I overwrite a built-in function in Python I can delete my built-in function we saw this with dictionaries alright so delete sum ได้ครับ so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า sum ตัวนี้และข้างใน parentheses เขียนว่า shift tab this is a doc string and we know this is a Python specific เพราะว่ามีข้อมูลข้างหลังที่นี้และเขียนว่า signature sum iterable doc string มีทั้งหมดข้อมูลที่นี้แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่าที่นี้ and I run this cell again และข้างใน sum เขียนว่า shift tab shift tab hey I just get sum num1 num2 no doc string และไฟล์มาจากที่นี้ครับ so this is coming from my internal file
และทีนี้มาจากที่ไหน this function is intended specifically for use within numeric values so ไม่มีแค่ docstring และมี built-in function or method นี่คือเขียนว่า built-in so that is going to take some time to get used to จะใช้เวลาน้อยพยายามเข้าใจผมเขียนfunction ของเองและ overwrite built-in function หรือผมสั่ง function ถูกต้องครับ so generally speaking I would not give it a name like this but I would call it something like my sum that's better และเขียนที่นี้ sum เป็นถูกต้องที่นี้ or ขอโทษครับ cannot concatenate list not int to list so this is the original Python sum เขียนว่าข้างในนี้ oops let's go back here and write my sum ที่นี้ and we can get rid of this that my sum works just fine okay so ต่อไปถ้าเกิดว่ามี return statement ที่นี้เราเห็นว่าข้างในนี้มี return num1 plus num2 cool มี return statement ที่นี้ return num1 plus num2 return ข้างในนี้อะไรก็ได้อันนี้คือ single value ข้างใน my sum ที่นี้มี single value ที่นี้ถ้าเกิดว่าเราอยากกลับ2สิ่งที่ข้างในนี้ so we'll do a define my return two values oops let's do return multiple และเขียนว่าไม่มีอะไรข้างในนี้และ return this is 1 this is 2เขียนแบบนี้ได้ครับและถ้าจะพยายามวิ่ง return multiple เขียนแบบนี้ได้มี this is 1 this is 2โอเคดีไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้คืออะไรสัญลักษณ์นี้ไม่เคยเห็นสัญลักษณ์นี้จะแสดงว่าเป็น data type so เขียนว่า type ของ return multiple คือ tuple tuple คืออะไร so tuple เป็นคล้ายกัน lists แต่ว่า list mutable tuples ไม่ mutable เปลี่ยนไปไม่ได้ not changeableเป็น ordered มีสิ่งที่0 1 2 3 4เหมือนกัน list ใช้ slicing ได้ครับมี indexing ได้ครับใช้ multiple values และ data types ข้างใน tuple ด้วยแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่อะไรเลยข้างใน tuple so อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี tuple 1และเขียนว่าที่นี่มี1 2และ3และ4และ5และใส่ dictionary ด้วยครับ let's do A B 2 cool และเขียนว่า tuple 1ทีนี้มี1มี integers มี strings มี list และมี dictionaries ทั้งสิ่งที่ข้างใน tuple ได้ครับแต่ว่า tuple 0 tuple 1หรือ tuple 3ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป tuple 1 3 equals new variable มีปัญหาครับ tuple object does not support item assignment เพราะว่าเปลี่ยนไป tuple ไม่ได้ so that's the protection อันนี้คือปกป้อง function return method so อันนี้เรียกว่า tuple unpacking so มี tuple packing ที่นี้และจะปกป้องresult ผลกระทบจาก function ได้ครับและข้างล่างที่นี้ตัวอย่างเช่นว่าผมจะวิ่งไฟล์นี้อีกครั้งและ return multiple so output equals to return multiple และเขียนว่าที่นี่ output มี tuple โอเคเข้าใจเราเห็นนี้ข้างบนที่นี้แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้สิ่งที่ this is 1 this is 2ใช้ tuple unpacking อย่างไรครับ so tuple unpacking มี multiple return values how do we get them into individual values ถ้าเกิดว่าผมมี output แบบนี้ข้างใน tuple แยกถึงor แยกจาก tuple ถึง individual variables อย่างไร
variable แต่ละ variable อย่างไรครับ so เขียนว่าที่นี้1 2 equals to return multiple และเขียนว่าข้างล่าง1 2 เขียนว่าแบบนั้นหรือ1 this is 1 และ 2 เขียนว่า this is 2 okay cool มี1 2ถ้าเกิดว่าผมพยายามใส่3จะเกิดอะไร not enough values to unpack expected 3 got 2 alright so เห็นว่ามี output ที่นี่คือ this is 1 this is 2 มีแค่2สิ่งที่ข้างใน tuple unpack นี้ถ้าเกิดว่าพยายาม unpack tuple นี้ unpack นี้อย่างไรครับ so we're going to unpack tuple 1 let's add a few lines so let's unpack tuple 1 so เขียนว่า tuple 1 ดูอย่างไรและเขียนว่าที่นี่1 2 3 list 1 dict 1และเท่ากัน tuple 1 so เขียนว่า tuple 1 ยังมี tuple 1 และมี1มี 2 มี 3 และมี list 1 4 5 และสุดท้ายมี dict 1 มี a1 and b1 so มีทั้งหมด variables ที่นี่ unpack แล้วเราจะเห็นว่า unpacking ในอนาคตข้างใน pandas ใน scikit-learn เพราะว่ามี testing training learning มีทั้งหมดข้างในนั้นมี unpacking สำคัญมาก so this is a very cool concept but one that is difficult to wrap your head around so เราจะตั้งใจ tuple unpacking ใน function exercises วันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ function basics อย่างไรครับใช้ basic function setup อย่างไรครับและใช้ basic positional argument อย่างไรครับและหลังจากนั้นใช้ return statement คืออะไรและหลังจากนั้นใช้ tuples อย่างไรครับล่าสุดผมแค่อยากแสดงว่าตัวอย่างเช่นว่ามี for loop so wrapping a for loop in a function ตัวอย่างเช่นว่ามี for item in tuple 1 print item มีทั้งหมดสิ่งที่นี่แต่ว่าอันนี้ข้างในโปรแกรมของเราครับผมอยากเลือกฟังก์ชันนี้หลายครั้ง so copy นี้ได้ครับและเขียนว่าข้างใน tuple printer or let's do a tuple that's fine tuple wrapper และข้างในนี้จะผ่าน tuple tup และข้างในนี้จะเขียนว่า for item in tuple so มี define tuple wrapper มี tup for item in tup print item และอาจจะเขียนว่า print item ที่นี่และ return none ข้างหลังก็ได้ครับ we don't have to return anything ก็ได้และข้างในนี้ tuple wrapper จะเขียนว่า tuple 1 และมี output ที่นี่ด้วยครับ so เรียกนี้หลายครั้งหรือมี tuple 2 equals 2 มี parentheses 7 8 9 และเขียนว่าที่นี่ tuple wrapper tuple 2 มี 7 8 9 so ใช้อีกครั้งได้ครับ another way to think about this ถ้าว่าเราจะใส่ข้างใน Visual Studio Code ผมจะลบทั้งหมดนี้ในข้างใน Visual Studio Code จะเขียนว่า for loop ที่นี่ and this whole wrapper มีผมจะลบนั้นและอยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี for loop ที่นี่ for item in and copy the tuple มี tuple t นะครับ where did I put that there it is control C และใส่ข้างในนี้ tuple 1และมี tuple 1 so เขียนว่าที่นี่ output ที่นี่1 2 3 4 5 a1 b2 for loop นี้
แค่ custom เพื่อ tuple 1 ใช้กับ tuple 2 ไม่ได้ so tuple 2 คือ 7 8 9 หรือ list 1 is 8 7 well we'll do string number 1 2 3 และมี dict 1 equals to a 1 b 2 และ c 3 all right so whoops so มีข้อมูลที่นี้ and let's clear that up so อันนี้ for loop แค่ใช้เพื่อ tuple 1 ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ tuple 2 จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ถึง tuple 2 โอเคใช้ได้และวิ่งไปอีกครั้งได้ครับ oops วิ่งไปอีกครั้งได้มี 7 8 9 เปลี่ยนไปนี้ด้วยถึง list 1 ได้ครับโอเควิ่งไปอีกครั้งนี้ได้ครับโอเควิ่งไปนี้ได้ถึง dict 1 ได้ครับและวิ่งไปนี้ได้ alright so can do that แต่ว่าทุกครั้งจำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้างในไฟล์นี่โอ้ย that sucks น่าเบื่อมากมีวิธีการใช้หนึ่งสิ่งที่ครั้งเดียว can we do this one time for all ผมอยากใช้ for loop เพื่อทุกสิ่งที่นี่แต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนไป for loop ใช้ได้ใช้ function so function my wrapper function และข้างในนี้มี array หรือ list มี var ก็ได้ครับส่วนมากจะเห็นว่า arr ข้างในนี้ใน Python code so ตัวอย่างเช่นว่าจะเห็นว่า arr และข้างหลังที่นี่เขียนว่า for item in arr และ print item ก็ได้ครับและข้างหลังที่นี่ไม่ต้องใช้ for loop เขียนว่า let's bring this down a little bit และจะ clear นี้และทีนี้แค่จะเขียนว่า my wrapper function tuple 1 tuple 2 list 1 และ dict 1 และวิ่งไฟล์นี้ได้ครับและทั้งหมดเขียนออกข้างใน down below so ไม่ต้องเขียนหรือเปลี่ยนไปวิ่ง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 วิ่งทั้งหมดรวมกันได้ครับใช้ functions แบบนี้ครับ so it makes our code much more efficient แค่วิ่งไฟล์หนึ่งครั้งและมี output ตลอดข้างในนี้ครับ alright so functions are a bit confusing they're a bit hard to wrap your head around แต่ว่าผมมองว่าอันนี้เข้าใจอันนี้ช่วยเข้าใจ functions ใช้อย่างไรและในอนาคตจะแสดงว่าใช้ functions กับ exercises ด้วยครับ so with that ผมมองว่าถ้าเกิดว่า with that ก็ได้ครับถ้ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ด้วยหรือเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody